บัณฑิตสุขเสริฐนะครับจากทีมงานบริษัทลาฟ้าเทคโนโลยีในวันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของ VPN Site to Site ที่ทำบน Firewall FortiGate นะครับซึ่ง Firewall FortiGate ปัจจุบันสามารถทำเรื่องของ VPN Site to Site ที่เป็นแบบ Dynamic IP ได้แล้วนะครับอย่างตัวอย่างใน Network Diagram นะครับก็คือเราจะมี HQ กับ Branch นะครับที่เชื่อมต่อกันผ่าน WAN Link Internet นะครับสังเกตว่า WAN Link ก็คือเป็น Public IP ที่เราได้จาก Service Provider นั่นเองจากนั้นเราเซต DNS Configuration ไว้ที่ตัว Firewall FortiGate ของแต่ละไซต์แล้วค่านี้แหละครับจะทำการเชื่อมต่อกันในส่วนของ configuration ที่เราต้องทำการเซตในแต่ละไซต์ก็คือ 1 WAN Link Interface IP นะครับอาจจะรับเป็น PPOE อาจจะรับเป็น DHCP จากเราเตอร์ของ provider ก็ได้นะครับส่วนที่2ก็คือส่วนของ DDoS Server Configuration ที่เราต้องเซตเพื่อให้ Firewall เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ DNS Server ที่อยู่บน Cloud ส่วนที่3ก็คือ configuration ที่เป็น IPsec VPN นะครับส่วนนี้จะทำการให้ Firewall ของแต่ละไซต์เนี่ยสามารถ communication กันนะครับถ้าทำเป็น VPN site to site กันได้มาเริ่มกันที่ HQ site configuration กันก่อนในส่วนของ HQ เนี่ยเรา simulate ให้เป็น PPOE configuration เชื่อมต่อกับ WAN link WAN 1นะครับสิ่งที่เราต้องเซตให้กับ WAN link WAN 1ตัวนี้คือ1 username password นะครับค่านี้เราจะได้จาก service provider ที่เราเช่าสัญญาณวงจรอินเทอร์เน็ตไว้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถนำมากรอก username password จากนั้นตัวระบบไฟตัว WAN 1เนี่ยก็จะทำการ authentication ไปยัง service provider แล้วก็จะได้รับ IP จาก service provider มานั่นเองส่วนที่2ก็คือเมื่อเราทำการเซต WAN link เสร็จส่วนที่2ที่เราต้องเซตก็คือตัวของ DNS server เพื่อให้ตัว firewall เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและประกาศตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็น IP public เบอร์อะไรนะครับจากนั้นตัว DNS server เนี่ยจะทำการแมป IP public ของไซต์นั้นให้ตรงกับ name ที่เราทำการ register เอาไว้นะครับสิ่งที่เราต้องเซตคือ1เซต DNS server ว่าของเราเนี่ยตรงทะเบียนไว้กับ DNS server ที่ไหนนะครับโดเมนที่เราจดทะเบียนเอาไว้นะครับว่าจดทะเบียนไว้เป็นชื่ออะไรจากนั้นใส่ username password ที่ทำการล็อกอินเข้าตัว DNS server ที่เราจดทะเบียนไว้แล้วก็ map interface ว่าอินเทอร์เฟซไหนที่จะทำการเชื่อมต่อสู่อินเทอร์เน็ตแล้วเอา IP public ที่อยู่บนแวนนั้นไปแมปคู่กับโดเมนเนมที่เราประกาศไว้ส่วนต่อมาคือส่วนของ IPsec VPN configuration นะครับจริงๆแล้วมีสเต็ปแค่3สเต็ปบน VPN configuration นะครับเริ่มต้นที่การเราไปที่เมนู VPN แล้วก็ IPsec wizard ตรงนี้เราจะต้องทำการประกาศชื่อว่าจากไซต์ไหนไปไซต์ไหนนั่นเองนะครับเพื่อให้เราสามารถจดจำได้ง่ายนะครับเทมเพลตไซต์เนี่ยเราเซตเป็นไซต์ to ไซต์ได้เลยนะครับรีโมทไซต์ device คือเป็น FortiGate device นะครับเพราะเราใช้ Firewall FortiGate ทั้ง2ไซต์ส่วน NAT configuration นี่คือเราไม่มีการ NAT IP source ระหว่างไซต์ก็เลือกเป็น no net NAT นะครับ default คือจะเลือกตามนี้ได้เลยต่อมาส่วนของการทำ authentication นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย default จะเลือกเป็น IP address แต่ในวันนี้เราสามารถใช้เป็นเรื่องของ dynamic DNS ได้แล้วนะครับเราก็ประกาศเลยครับว่า FQDN ที่จะให้ firewall HQ ไปเชื่อมต่อด้วยเนี่ยคือ FQDN name อะไรนะครับอย่างในตัวอย่างคือจะเป็น lava_branch home IP.net นะครับแล้วก็จะใช้อินเทอร์เฟซไหนในการเชื่อมต่อนะครับเราก็ใส่เข้าไปจากนั้นใส่ pshared key นะครับต่อมาก็คือเป็นการประกาศ policy แล้วก็ routing นะครับตรงนี้จะทำให้เราง่ายต่อการ setting เรื่องของ routing และ policy ด้วยนะครับเขาจะประกาศเรื่องของ routing และ policy ให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราจะต้องใส่เรื่องของ interface ที่เป็น local ที่เราต้องการให้ interface นั้นเชื่อมต่อสัญญาณ VPN เรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถข้ามไปยังอีกไซต์หนึ่งได้นะครับส่วนของ HQ เนี่ยเราก็ประกาศเลยว่า LAN network ของ HQ เนี่ยเป็น subnet network เบอร์อะไรนะครับแล้วเขาต้องการไป connect กับ IP remote site ก็คือฝั่งร้านเนี่ยเป็น subnet network เบอร์อะไรนะครับเขาก็จะ summary configuration ให้เราออกมาตามรูปนี้เลยนะครับเมื่อเราเห็น configuration เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็คือหมายความว่า configuration ของ VPN site to site เนี่ยของเราสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนของ HQ ทีนี้เรามาดูในส่วนของร้านบ้างส่วนของร้านแทบจะไม่แตกต่างกันในส่วนของ HQ เลยนะครับเราก็ทำการ set configuration ในส่วนของ WAN link เช่นกันนะครับออปชันก็อาจจะมีในส่วนของ DHCP เข้ามานะครับเราสามารถรับ DHCP ก็ได้เพราะว่ามันเป็น Dynamic IP เหมือนกันได้จาก Service Provider นะครับเราก็เชื่อมต่อ WAN link ได้ต่อมาส่วนของ config DNS server เหมือนกันเลยครับเซตเหมือนกับตัวของ HQ ต่างกันตรงในส่วนของ domain name นะครับ domain name ที่เราจดทะเบียนอาจจะต้องจดทะเบียนให้แยกชื่อระหว่างไซต์กัน
นะครับแล้วก็ให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถล็อกอินเข้าสู่ตัว DNS Server ให้ได้ต่อมาในส่วนของ VPN Configuration นะครับส่วนของ VPN Configuration ก็เหมือนกับ HQ นะครับประกาศชื่อออกมานะครับว่าเป็นบรานช์ไปหา HQ เป็นเทมเพลตที่เป็น Site to Site ใช้ Firewall Fortinet ในการเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็ไม่มีการแนทระหว่างไซต์การ Authentication นะครับเราสามารถใช้ DNS อีกฝั่งหนึ่งได้เช่นกันนะครับเราจะใช้ DNS 2 ฝั่งเลยนะครับฝั่งของ branch เองก็ point กลับไปที่ฝั่ง HQ นะครับ lava_HQ นะครับ .home/ip.net ใช้ WAN link 1ในการเชื่อมต่อใส่ p-share key ให้ตรงกับ HQ นะครับส่วนของ policy และ routing ก็เช่นกันนะครับฝั่งของ branch เองก็ประกาศเลยว่า branch เนี่ยเราต้องการใช้ network เบอร์อะไรในการเชื่อมต่อกลับไปหายังฝั่ง HQ นะครับและเราก็ประกาศในส่วนของ LAN interface subnet ก็เป็น network วงของ branch นะครับส่วน remote site ก็มองกลับกันก็คือ remote เนี่ย remote กลับไปที่ HQ เราก็ประกาศวง subnet ของ HQ site เขาก็จะ summary configuration ออกมาให้เรานะครับเมื่อทำการ configuration ตามสเต็ปทั้ง3สเต็ปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสามารถรีเช็คก่อนที่จะทำการทดสอบนะครับเราตรวจสอบกันไม่กี่จุดก็คือ1ในส่วนของ interface tunnel อันนี้คือผมมอนิเตอร์ในส่วนของ HQ configuration นะครับส่วนของ interface tunnel เนี่ยเราสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราไปที่ network interface เนี่ยเราจะเห็นว่ามี interface ที่เป็น HQ to branch นะครับแต่ IP address ตรงเนี้ยไม่มี IP address ใส่เข้ามานั่นหมายความว่า VPN configuration เนี่ยได้ประกาศ interface VPN เอาไว้บน interface WAN link 1ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราไปดูในส่วนของ object address list นะครับเราก็จะเห็นว่ามีการประกาศ object address list ที่เป็น HQ to branch local เป็นฝั่งของ HQ นะครับแล้วก็ HQ to branch remote ก็คือเป็น IP ของฝั่ง branch นั่นเองตรงนี้จะมีการสร้างโดยอัตโนมัติจาก VPN configuration wizard ในส่วนของ tunnel routing ก็เช่นกันนะครับเขาจะทำการประกาศ routing ให้เราโดยอัตโนมัติก็คือจะมี2บรรทัดก็คือในส่วนของ HQ branch remote นะครับประกาศไปที่ interface ของ VPN tunnel นั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนของ backhaul interface VPN เกิดขึ้นมาด้วยส่วนต่อมาคือ firewall policy จะเป็นการประกาศในการ allow traffic ระหว่าง site to site นะครับโดยปกติแล้วเขาจะสร้างทั้งไปทั้งกลับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับก็คือจาก LAN ของ HQ วิ่งข้ามไปยังในส่วนของ remote site นะครับก็จะเห็นว่าวงจุด10วิ่งไปหาจุดวงจุด20นั่นเองนะครับแล้วก็ในทางกลับกันก็คือจุด20วิ่งกลับมาหาจุด10ในฝั่งของ HQ ได้เช่นกันต่อมาในส่วนของconfiguration ส่วนสุดท้ายก็คือเราสามารถ monitoring ในส่วนของ VPN status นะครับโดยปกติถ้าเกิดเรา configuration เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไม่มีทราฟฟิกระหว่างไซต์วิ่งผ่านตัว VPN site to site เนี่ยจะเกิด status นะครับที่เขียนว่าดาวตรงนี้ขึ้นเราสามารถ force configuration เนี่ยให้สามารถส่งค่าข้อมูลเพื่อไป terminate VPN แล้วทดสอบดูว่า VPN site to site เนี่ยสามารถ up และส่ง data ได้หรือไม่นะครับโดยการคลิกขวานะครับไปที่ VPN site to site แล้วกดคำว่า bring up นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ status ของ VPN site to site เนี่ยเกิดขึ้นและเมื่อไหร่ที่มี traffic เกิดผ่านตัวท่อ VPN ตัวนี้นะครับ VPN site to site ก็จะโชว์ status ว่าตัว HQ นะครับ firewall HQ วิ่งไป branch เนี่ยวิ่งไป terminate IP public เบอร์อะไรนะครับแต่จริงๆแล้วเราประกาศเป็น DNS เอาไว้แต่พอผลลัพธ์เนี่ยเขาจะโชว์เลยว่าเขาไป terminate กับ IP public เบอร์อะไรนั่นเองทราฟฟิกที่วิ่งผ่านเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกมีจำนวนกี่ไบต์กี่ K กี่เมกะบิตนะครับแล้วก็มีการ authentication เฟส1กับเฟส2ให้ดูด้วยว่าเฟส1เฟส2ใช้ template configuration อะไรกันอยู่นะครับตรงนี้ง่ายๆนะครับเพียง3สเต็ปในแต่ละ firewall ในแต่ละไซต์เราก็สามารถทำ VPN site to site เชื่อมต่อกันระหว่าง HQ กับร้านโดยใช้ DNS configuration ได้แล้วนะครับฝากติดตามผลงานของบริษัทลาฟ้าด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ